ครับกลับมาช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกครับผมไม่ได้อยู่ในโรงหนังปกติธรรมดาตอนนี้เนี่ยผมออกมาที่โลกกว้างครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์ววิมลเดชเกตอาจารย์ประจำสาขาวิชาการภาพยนตร์และวิดีทัศน์คณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตครับและก็อยู่กับน้องณเดชน์ คุกิมิยะและก็น้องแชมป์วิรชิตครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับที่บอกว่าพิเศษเนี่ยคือเราจะมาพูดคุยกันถึงโปรเจกต์ของน้องณเดชน์ที่จะทำหนังเกี่ยวกับจังหวัดน่านแล้วก็เป็นหนังวิทยานิพนธ์ของเราด้วยครับแล้วแชมป์ก็จะมาช่วยณเดชน์ในการทำผู้ช่วยเขียนบทใช่ครับไม่คอยใช่ซัพพอร์ตณเดชน์อีกทีหนึ่งใช่คือสืบเนื่องด้วยว่าโปรเจกต์นี้มาจากเป็นโปรเจกต์ใหญ่ซึ่งมี3 ผู้กำกับสายป่านที่หน้าตาแย่ที่สุดในมอลังสิตแล้วใช่ครับคือ3 ผู้กำกับที่หน้าตาแย่ที่สุดคือสายป่านณเดชน์ธันวาแย่มากเลยแย่มากครับผมซึ่งป่านก็คืออภิญญาจะได้ทราบนะคะส่วนณเดชน์นี่ทุกคนรู้จักดีอีกคนก็คือธันวาสุริยะจักรซึ่งเป็นพระเอกของช่อง7 สีแล้วก็เรียนอยู่ที่สาขาภาพยนตร์ทั้ง3 คนเลยด้วยคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะใช่ครับคือเราได้เห็นว่าสายป่านเนี่ยตอนนี้เนี่ยงานที่ไปถ่ายทำออกมาเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ครับนะฮะเรามองเป็น3 โปรเจกต์เราจะเรียกว่าโปรเจกต์1โปรเจกต์2โปรเจกต์3ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตกับจังหวัดน่านนะคะแล้วก็ผลิตภาพยนตร์สั้นซึ่งมีเงื่อนไขก็คือว่าไปถ่ายทำที่จังหวัดน่านแล้วก็นำสิ่งดีๆในจังหวัดน่านเนี่ยมาเผยแพร่ในภาพยนตร์นะคะมันก็เลยเกิด3 โปรเจกต์ซึ่งแชมป์วิรชิตเนี่ยนะคะจากเคยมีประสบการณ์ทำหนังสั้นเรื่องหลงรักเลยมาแล้วนะคะทั้งเคยร่วมงานกับณเดชน์สายป่านแล้วก็ธันวามาด้วยก็เลยถูกเรียกตัวขึ้นมาที่จะมาเป็นผู้ช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่วยกำกับแล้วก็เกี่ยวกับการเขียนบทภาพยนตร์ด้วยเรียกว่ามาเป็นที่ปรึกษาด้วยแล้วกันใช่ค่ะใช่คือเป็นใจกลางแล้วกันนะเพราะว่าคือทั้งสายป่านทั้งผมด้วยนะแล้วก็ว่าธันวาเนี่ยคือมีพี่แชมป์ในการเป็นที่ปรึกษาด้วยทั้งเรื่องของบททั้งเรื่องของการวางพล็อตทุกอย่างเราปรึกษาเพราะพี่แชมป์คือเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่มีประสบการณ์อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเป็นความโชคดีที่ว่าเราได้แบบว่ามีพี่แชมป์อยู่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยและที่สำคัญตอนนี้ในอนาคตเนี่ยนะคะแชมป์อาจจะเป็นผู้กำกับหนังไทยนะคะกำลังจะมีโปรเจกต์ด้วยแต่ก็ลองพูดถึงโปรเจกต์หน่อยสิคะแชมป์ว่าอนาคตเนี่ยจะมีโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการผลิตภาพยนตร์ไทยเรื่องยาวได้เข้าไปครับตอนนี้ก็คือว่าได้เข้าไปคุยกับทางค่ายนู้นค่ายนี้บ้างพอสมควรครับแล้วก็กำลังมานั่งซาวอยู่ว่าเราจะเหมาะกับตรงไหนดีเพราะว่าแต่ละอย่างก็ทิศทางไม่เหมือนกันครับตอนนี้ก็เลยอยากจะลองเลือกในสิ่งที่อยากเป็นตัวเองก่อนเรื่องแรกลองทำดูนี่ก็คือถือว่าเป็นหนึ่งในทีมงานสำคัญเลยนะคะแล้วก็จะมีโปรเจกต์อาจจะมีโปรเจกต์ในอนาคตเกิดขึ้นด้วยทีนี้เรามาถึงภาพยนตร์โครงการ2ซึ่งณเดชน์เนี่ยนะคะจะเป็นทั้งผู้กำกับด้วยแล้วก็ผู้แสดงด้วยมันเป็นภาพยนตร์ที่วาดด้วยแนวที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆคือตั้งแต่สอนนักศึกษามาทำหนังสั้นเนี่ยน้อยรายมากเลยที่จะมีนักศึกษาเนี่ยตัดสินใจทำหนังตลกและนี่มันไม่ตลกอย่างเดียวนะคะมันมีตลกด้วยแล้วมันมีแฟนตาซีคือเหนือจริงซึ่งคนที่จะคิดทำโปรเจกต์หนังอย่างนี้ได้เนี่ยก็ต้องมีอะไรหลายอย่างมาซัพพอร์ตต้องหลุดไปบ้างในส่วนนึงแล้วไอเดียนะคะต้องสามารถคิดมุกตลกแล้วให้มุกตลกเนี่ยมันแอพพลายออกมาในหนังได้อย่างน่าสนใจเท่านั้นยังไม่พอนะคะต้องมีบัดเจ็ตคือมันต้องมีเงินทุนเวลาเราอยากจะเนรมิตฉากหรือว่าอยากให้การถ่ายทำมันมาตอบโจทย์ความเป็นแฟนตาซีเนี่ยก็บางอย่างต้องมีการใช้ CG บ้างใช่ไหมครับเทคนิคต่างๆเข้ามาเสริมด้วยนะคะตัวเรื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอาแบบเป็นแค่พล็อตเรื่องก่อนนะที่บอกว่าเป็นแฟนตาซีนะครับคือเป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องของเรื่องราวเกี่ยวกับการเสียดสีสังคมด้วยนะฮะทั้งเรื่องของเสียดสีคนในเมืองเสียดสีการเอาแล้วเปรียบกันนะฮะซึ่งเราพยายามจะนำเสนอในหนังเรื่องนี้แต่ว่านำเสนอผ่านเรื่องราวของความเป็นแฟนตาซีกับความเป็นคอมเมดี้นะฮะซึ่งมีอะไรหลายอย่างให้แบบว่าเล่นเยอะมากนะครับผมก็นี้ก็คุยบทกันอยู่อะไรเงี้ยครับผมคือถ้าคนที่จะทำหนังคอมเมดี้ได้เนี่ยส่วนตัวแล้วลึกๆจะต้องเป็นคนที่ตลกเราเป็นคนตลกไหมก็เราถึงแบบผมเป็นคนชอบเสียงหัวเราะผมเป็นคนชอบเสียงหัวเราะนะฮะผมเป็นคนชอบเสียงหัวเราะชอบสร้างเสียงหัวเราะชอบเสียงหัวเราะด้วยครับก็เลยอยากทำหนังออกมาไม่ได้สร้างเสียงหัวเราะเดียวหรอกเขาก็มีมุกตลกของเขานะบางทีเช่นเขาสามารถมีเนื้อเพลงแปลกๆผวนๆมาร้องให้คนอื่นฟังได้โดยการของเขาเองนะ
มันเป็นจุดสตาร์ทเริ่มต้นอ่ะเวลาคนจะคิดมุกตลกอะไรขึ้นมาในกรณีแชมป์เนี่ยนะคะแชมป์ดูไอเดียของแบรี่แล้วเนี่ยแชมป์คิดว่าถ้าทำเป็นหนังออกมาความน่าสนใจมันอยู่ตรงไหนบ้างความน่าสนใจอะครับมันอยู่ที่เราคาดหวังไม่ได้เลยว่าอะไรจะโผล่ขึ้นมาในฉากใช่ไหมอันนี้คือระหว่างที่2คนคุยกันใช่ครับในแต่ละฉากอยู่ๆมันมีอะไรโผล่ขึ้นมาตลอดเลยอันนี้คือเสน่ห์ของหนังที่เป็นแบบแฟนตาซีคือเราไม่จำเป็นต้องยึดติดว่านี่คือความนี่จริงหรือเปล่านี่คือมันเราเปิดมาเลยเราเป็นแฟนตาซีนะทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้สมมุติเรานั่งอยู่เงี้ยเราอยากให้มีดอกไม้ผุดขึ้นมาตรงโต๊ะนี้เราก็ทำได้มันมีมุกนึงนะคะซึ่งตัวเองเนี่ยก็ติดตามในการฟังบทที่เขาพัฒนาไปเรื่อยนะเป็นมุกที่แบบว่ากึ่งช็อกแต่ชอบนะหลังจากช็อกก็ชอบคือมันมีคิงคองด้วยนะมีคิงคองด้วยแล้วมันไม่ใช่มีคิงคองตัวเดียวนะฮะมันเป็นคิงคอง2ตัวด้วยคิงคอง2ตัวด้วยคือเริ่มแรกมีตัวเดียวนะฮะเป็นเพื่อนสนิทกับนางเอกอ๋อโหจริงๆต้องอยู่นานเลยครับเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยมันจะมีอีกตัวนึงเกิดขึ้นซึ่งเราบอกไม่ได้ต้องติดตามชมจากภาพยนตร์เรื่องนี้เองนางเอกแปลงร่างเป็นคิงคองด้วยมารักกันไม่ใช่แปลงร่างค่ะนางเอกเนี่ยมีเพื่อนอ๋อคิงคองด้วยมีเพื่อนเป็นคิงคองนี่ใช้อะไรคิดนะแบร์ไม่คือเรื่องราวจะว่าด้วยสังคมในเมืองกับสังคมของความเป็นป่าความเป็นป่านี่คือความอนุรักษ์มนุษยธรรมไม่เป็นงูเขียวเพื่อนมีงูเขียวไม่เป็นคิงคองงูเขียวน่าจะยากเลยพี่คิงคองนี่กำลังน่ารักแล้วก็ดูเป็นเหมือนคล้ายๆคนนะคืออยู่กับคนได้ซึ่งเมืองกับป่าเมืองเนี่ยไม่มีคิงคองป่ามีคิงคองคิงคองเป็นเพื่อนกับนางเอกพระเอกก็ที่อยู่จังหวัดน่านใช่ฮะอะไรเงี้ยคือเราจะว่าในเรื่องของสองโซนความแตกต่างระหว่างชีวิตเมืองกับชีวิตที่คนต่างจังหวัดพอมาเจอกันแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนี่เป็นอาทิเช่นเล็กๆน้อยๆนะคะมันจะมีรายละเอียดในภาพยนตร์อีกหลายอย่างมากๆเลยที่ควรค่าการติดตามชมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะทีนี้กลับมาที่แชมป์ในฐานะที่เป็นผู้ช่วยตรงนี้นะคะมองภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมีจุดอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่นคิดว่าจะสร้างความเซอร์ไพรส์หรือน่าสนใจกับผู้ชมคือหนังเรื่องนี้พอมันมีอะไรหลายๆอย่างโผล่มาคือที่คุยกันเองนี่คือมันไม่ได้โผล่มาโดยไม่มีเหตุผลทุกอย่างจะมีเหตุผลในตอนสุดท้ายหมดอันนี้เป็นการเล่าเรื่องที่ใช่ครับทุกอย่างมีเหตุผลหมดเลยแต่ว่าน่าสนใจขึ้นนั้นน่ะมันจะปรากฏขึ้นมาในสายตาผู้ชมยังไงซึ่งต้องติดตามใช่ครับใช่ครับเวลาที่ผมคุยกับพี่แชมป์เนี่ยเราคุยกันหลายครั้งมากจนในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีไอเดียแต่ละคนผุดขึ้นมาซึ่งยิ่งคุยกันมากมันยิ่งมีไอเดียเยอะมากๆแล้วก็มาเลือกสรรไอเดียว่าจะเอาไอเดียแบบไหนมาเลือกใช้แล้วก็ปรับกับความมีเหตุผลซึ่งไม่มีเหตุผลแต่สุดท้ายก็จะฟังดูตลกนะคือความมีเหตุผลซึ่งไม่มีเหตุผลเพราะหนังผมว่าด้วยเรื่องของความไม่มีเหตุผลแต่มีเหตุผลพี่ไม่ต้องคิดแล้วว่าบทจะเป็นยังไงเรามีข้อสรุปได้ว่าในความเป็นหนังแฟนตาซีเนี่ยซึ่งเรามองว่ามันเป็นช่องหนึ่งของหนังเหนือจีนเพราะฉะนั้นในความว่าไม่มีเหตุผลเนี่ยมันจะมาผสานกับความเป็นแฟนตาซีได้ลงตัวก็คือว่าเหนือจริงไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลแต่คนดูสามารถเข้าใจ make sense และ get ได้นะฮะอันนี้คือบทบาทที่สำคัญมากๆที่ผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ยต้องจัดการให้หนังเนี่ยมันออกมาแล้วตอบโจทย์อันนี้ได้ผมถามแบร์รี่ดีกว่าครับว่าหน้าที่ของผู้กำกับเนี่ยเรามีการกังวลการเครียดบ้างไหมเพราะว่าเรายังไม่เคยกำกับอย่างหนังสั้นนักศึกษาเราเคยบ้างไหมเคยบ้างยังกำกับจริงๆไม่เคยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกของเราเครียดเรื่องที่ว่าเวลามากกว่าเรื่องของคิวเรื่องของเวลาที่เราจะได้มีโอกาสมาคุยกับทีมงานมาดูโลเคชั่นมาวางบล็อกคืออย่างเรางานน้อยด้วยสิใช่ผมทำงานด้วยแล้วก็แต่ว่าโชคดีที่ว่าเรามีทีมงานเรามีพี่แชมป์มีน้องๆหลายๆคนที่มาช่วยกันแล้วก็ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อาจารย์บ้านก็ช่วยทุกอย่างคือใช่แล้วอาจารย์บ้านช่วยทุกอย่างทั้งคุยคิวคือตอนนี้อาจารย์บ้านแทบจะเป็นผู้จัดการผมเองแล้วตอนนี้นัดมาคุยกับทีมงานแบบมาคุยทีมงานนะคือแต่ว่าแบบว่าติดต่อกับผู้จัดการผมเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องการทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องการวางแผนล่วงหน้าใช่ครับผมเพื่อที่จะว่าทำให้ทุกคนแบบว่าทำงานได้อย่างแบบว่าสะดวกสบายไม่แบบว่าไม่ติดขัดไม่อะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นสายป่านในหน้าที่ของผู้กำกับไปแล้วเราต่อไปจะเป็นเราแล้วเราได้เห็นว่าเขาทำอะไรบ้างเขามีปัญหาอะไรบ้างและส่วนตัวเราสายป่านถือว่าเป็นกรณีศึกษาของผมด้วยถือว่าโชคดีใช่แล้วก็อีกอย่างนึงคือปัญหาคือผมต้องกำกับเองแล้วเล่นเองด้วยแต่ว่าอันนี้เนี่ยเรามีโค้ดดีเรคเตอร์อยู่แล้วพี่แชมป์ก็เป็นคนหนึ่งที่จะคอยดูด้วยอะไรเงี้ยทำไมพูดถึงเรื่องนางเอก
บ้างดีกว่า ครับ น่าจะมีความน่าสนใจว่านางเอกของเรื่องซึ่งเมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วว่าหนังมันมีอยู่ มีสองด้าน สองด้านครับ เมืองกับป่า พาร์ทของเมืองกับพาร์ทของป่าพระเอกเนี่ยเป็นตัวแทนของพาร์ทในเมือง ครับ ทีนี้นางเอกเนี่ยแน่นอนที่สุดต้องเป็นตัวแทนของพาร์ทในป่า แต่ต้องเป็นแบบผู้หญิงที่อยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างจังหวัด อยู่น่าน คือเป็นผู้หญิงที่ เรื่องจริง อยู่ต่างจังหวัดและอยู่ในป่า ครับ นางเป็นทาซาน มันมีมิติเขาเรียกว่ามิติในภาพยนตร์ มันเอาทาซานเข้ามาด้วย นางเป็นทาซาน โอเค แล้วว่าทุกคนที่มีจิตใจที่ต้องการจะปกป้อง อ่าฮะ รักผืนป่า อืม ทุกคนเป็นทาซานหมด อ๋อ ทาซานมีนัยยะพูด มี ง่า นั ย ย ๆ ยะ ว่าเขาต้องการที่จะสื่อให้เห็นว่าที่นางเอกเนี่ยนะคะมีมิติของการเป็นทาซานแบบนี้ก็คือเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าอยากจะอนุรักษ์ป่า ใช่ครับ ปัจจุบันเนี่ยนะคะป่าเนี่ยถูกตัดและทำลายมาก มันเป็นจุดสะท้อนที่เราเห็นภาพรวมของจังหวัดน่านด้วย ครับ เมื่อก่อนไปจังหวัดน่านจะพบได้ว่ามีป่าแบบอุดมสมบูรณ์มากเลย แต่ระยะหลังเนี่ยถูก กเริ่ม ถากถาง โดน ไป ลุกล้ำเข้าไป เป็นข้าวโพดแทน ทั้งเรื่องของ ครับผม อิทธิพล ครับ จำนวนเม็ดเงิน ครับ ค่ะ ความรู้การศึกษาที่ เพราะว่าจังหวัดน่านเนี่ยมันติดชายแดนเยอะ อืม แล้วเนี่ยก็จะมีพื้นที่ของคนที่ว่าอยู่ต่างประเทศนะ เข้ามา อย่างเช่น ทำมาหากิน แมวมงอะไรพวกนี้ฮะ ครับ ซึ่งเขาบางทีเขาอาจจะทำนาทำไร่หรือว่าทำปลูกพืช ครับ โดยขาดความรู้ไปบางส่วน อืม ซึ่งมันก็ทำให้เกิดว่าตอนนี้เนี่ยบางทีมองไปจังหวัดน่านจะเห็นเป็น ครับ เขาหัวโล้น บางทีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยได้หายไป พื้นที่ก็ได้มาทำเป็นการเกษตร คือตอนนั่งเค ส่ว รื่องบินไปนี่คือครึ่งหนึ่งนะคือ ฮะ เขาลูกหนึ่งเลยฮะครึ่งหนึ่งไม่มีต้นไม้เลย แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งคือมีต้นไม้อะ ฮะ คือมันแบบว่าเห็นได้ชัดเลยนะว่า ใช่ ความแตกต่าง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอีกอนาคตข้างหน้าจะเป็นไง อีกครึ่งหนึ่งอาจจะไม่มีต้นไม้เลยก็ได้ ครับใช่ครับ ใช่ แล้ว ไหม ก็เป็นปัญหา เรียกว่าวิกฤตอย่าง เราก็เลยอยาก ที่ จะทำ เราอยากจะ เรื่องนี้ ด้วย นำเสนอ บวกเข้าไปแล้วเราก็ได้ไป อืม ศึกษากับคนที่อยู่พื้นที่จริง คือจริงๆก็ไปรีเสิร์ชถามจากคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเลยด้วยก่อนที่จะคิด ครับ บทแล้วก็ผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมา อ๋ นะคะ อ ทีนี้กลับมาถามแชมป์บ้างว่ารู้สึกว่าโลเคชั่นในการถ่ายทำเท่าที่คุยกันในทีมงานเนี่ยบางส่วนเนี่ยเราไม่สามารถไปถ่ายทำที่จังหวัดน่านได้ ครับ เพราะต้องเข้าใจนิดนึงว่าจังหวัดน่านเนี่ยมาเข้าไปในป่าแล้วเนี่ยโลเคชั่นมันยากในการถ่ายทำใช่ไหม ครั คะ บทั้ง ตรงนี้เนี่ย อุปกรณ์ ในทีมงาน ครับ มีแนวคิดยังไงบ้างคะที่จะเลือกโลเคชั่นเพื่อไปทดแทนจังหวัดน่าน ครับ ก็ส่วนใหญ่ของในฉากที่เราไปพระเอกเนี่ยเดิน ครับ ทางไปที่น่าน อ่าฮะ ทั้งหมดจะอยู่ในป่าหมดเลย อืม เราก็ต้องตระเวนดูกัน หาป่า เวลาใช่ครับ หาคิวหาเวลาตระเวนดูกันรอบกรุงเทพข้างนอก เพราะ ทั้ง ว่าน ครนายก ถ้าเราจะไปยกกองไปที่น่านเลย ก็จะ ครับ มี ใช่ บัตเจ็ต ครับ ที่สูงขึ้นอีก ใช่ครับ มันมีเรื่องของอยากได้ลำธารอยากได้น้ำตก อยากได้ป่าแบบดิบมี ครับ ฝนตกมีอะไรเราต้องคำนึงว่าฝนตกที่นู่นคงทำยากมาก ใช่ เพราะว่ารถ รถ จะ น้ำร ขึ้น ถอะไร ไป จะ ยัง เข้า ไง ไป ใช่เราต้องตระเวนหากันอยู่แถว อ่า นี้ ฮะ แต่ว่าภาพที่ออกมามันจะคือป่าในน่านนั่นแหละครับ ครับ เราพยายามหาที่ที่มันเหมือนที่สุดใกล้เคียง ครับ ที่สุดแล้วก็เชื่อที่สุด สวยที่สุด อันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าระบบการทำงานของเราจริงสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีความท้าทายมาก ครับ คือมันเหมือนกับเราทำหนังใหญ่เรื่องหนึ่งเหมือนกัน แต่สโคปของมันเนี่ยเป็นหนังสั้นคือไม่เกินครึ่งชั่วโมง ใหญ่ ด้วยเหตุ จริ นี้ งๆ นี่นะคะไอ้จุดที่เราจะพยายามทำให้มันเกิดความลงตัวขึ้น แล้วก็อยู่ในเงื่อนไขของความเป็นหนังสั้นด้วยก็คือเวลา อ่าฮะ ไม่ควรถ่ายทำหลายคิวมากนะคะแล้วก็เรื่องของบัดเจ็ตด้วย ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ทีมงานต้องท้าทายมากอย่างเช่น เราไปจังหวัดน่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องคิวของแบรี่ ครับ เราก็ควรจะไปหาจังหวัดที่สามารถใช้พื้นที่ทดแทนและดูเหมือนจังหวัดน่านได้ ครับ เช่นสระบุรีหรือนครนายกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นอย่างหนึ่งด้วยที่เขาเรียกว่าเป็นบทบาทหนึ่งของหนังเรื่องนี้ที่ทำให้ทีมงานเนี่ยต้องขนขวายและหาทางที่จะทำให้งานลุล่วงได้